าน17ไปทางไหนครับอ๋อร้าน17นะฮะไปขวานี่นะครับครับขวานี่แป๊บนึงเห็นร้านค้านะฮะ ครับ ขึ้นสะพานเหล็กแล้วโค้งไปนิดนึงแล้วก็ตรงอย่างเดียวเจอร้านค้าอยู่ซ้ายมือตรงนี้กินอะไรบ้างมีอะไรกินมีหมูไหนหมูนี่หมูหันหมูย่างกุ้งไก่ต้มน้ำปลาไก่อบน้ำปลาแล้วก็ไก่นึ่งไก่ตีนไก่ด้วยโอ้โหตีนไก่เลยรสชาติเป็นไงอร่อยเหมือนหมูเลยคุณทำอะไรครับคุณเจริญชาติย่างหมูครับย่างหมูกับเบียร์ครับจกอะไรกันจกปลาไม่มีปูมีแต่ปลา
กินอะไร เดินกลับมายังเดินกลับมาจาก วันนี้เรามีลูกชิ้นและซาลาเปานึ่ง นี่เขามีฉายานะครับอ้วนเบิร์นไฟ ใช่ครับของท่านนกกระยายปานามา6